คนรักกันไหม รักนะคะ รักนะเว้ย รักไหม รัก รักเนาะจะแสดงความรักกันยังไงดี เสียงเหมือนลูกเลยอ่ะ นะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะจะอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะ อีกแก้วหนึ่ง ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง มา ถึงหนูจะไม่สนิทกับร่างกายตัวเอง แต่หนูสนิทกับร่างกายกว่านี้ ฮะคนเราไม่สนิทกับร่างกายตัวเองมาสนิทกับร่างกายคนอื่นได้ยังไง จริง อะไร ๆก็ต้องไปดูหนูไม่สนิทกับร่างกายตัวเองจริง ๆ แต่ ว้า สนิทกับร่างกายกว่านี้ ยังไงสนิทยังไงร่างกายสนิทยังไง สนิทยังไง สนิทยังไงมันคือเราทำงานด้วยกันอ่ะมันคือ ค่ะ มันจะรู้สึกฟีลฟรีมัน ค่ะ จะรู้สึกสบายใจ ถ้าเกิดว่าเราทำงานกับคู่ของเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละเรารู้สึกสบายใจ เข้าคาแรคเตอร์ไปถึงเนื้อถึงตัวถึงแบบอินเนอร์ทุกอย่างของเขาหมดเลยอ่ะแบบเขาทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นเจที่แท้จริงเลิกกันไปนานด้วยแบบเหมือนพอตอนเวิร์กช็อปเราก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูอ่ะต้องทำความรู้จักกับทั้งทีแล้วก็เจเวิร์กช็อปก็เลยแบบต้องเวิร์กช็อปกับคนอื่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้สึกได้เลยว่าเขาอ่ะเป็นแฟนเก่าเราตั้งแต่เวิร์กช็อปวันแรกเลย คือเขาแบบอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ อ๋อไม่ต้องห่วง เรื่องนี้บอนนี่เขาเห็นนะเขารู้ทุกอย่างเลยเราไม่ต้องห่วงนะคะว่าเขาจะแอบไปทำอะไรกัน คือเราแบบมีการสร้างสตอรี่ว่าแบบเฮ้ยตอนเด็กเราเจอกันยังไงรักกันยังไง มันเลยแบบอินมากจนมาถึงแบบเลิกกันยังไง อะไรที่ไม่มีในเรื่องอ่ะเหมือนเราก็แบบไปสร้าง อืม แบ็กกราวกันหมดเลยอะไรเงี้ย ค่ะ พอเข้าซีนกันมาเข้ามาปุ๊บเขามาเป็นแฟนเก่าเราเลยไง อืม ก็เข้าได้เลยอ่ะ อืม คือแบบพร้อมที่จะเป็นแฟนเก่ากันเลย บอนนี่รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้บ้าง ถ้าไม่ชอบพูดว่าไม่ชอบได้เลยนะคะ ยิ้มอยู่ไม่ก็รู้สึก โอ้โหเป็นเรื่องที่สองแล้วที่ทำงานกับทั้งคู่ใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ ยากง่ายหรือว่าแตกต่างกับเรื่องแรกยังไงบ้าง ถ้าพูดถึงการทำงานก็ไม่ได้ยากก็รู้ใจกัน แล้วก็เข้าใจกันได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่าอะไ จริงปะเนี่ย ใจปะเนี่ย อันเรื่อง จริงใจหมายถึงว่า มันรู้ใจกันมากขึ้นแล้วก็ พอเราคุยเดเรคชั่นปุ๊บเขาพร้อมกระโจน อืม เหมือนเราเชื่อเขาเขาเชื่อเรา ค่ะ มันก็เลยง่าย ค่ะ สำหรับเรื่องนี้สนุกขึ้นในการ ถ้าเป็นพัฒนาการในเรื่องการแสดงล่ะคะพี่ฝนค่ะ จากเรื่องแรกมาถึงเรื่องนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างเพราะว่าบทเรื่องนี้ค่อนข้างยากอยู่นะพี่ฝน ก็พี่รู้สึกว่าเขาเขาโตขึ้นแล้วเขาก็พร้อมกระโจนมันก็เลยได้เห็นพัฒนาการที่แบบว่า พี่ใช้คำว่าอะไรดีอะเหมือนสมมุติว่าตอนที่เราทำอาร์ตเนี่ยตัวละครที่จะหนักก็คือพี่แพม ค่ะ แต่พอเรื่องนี้ตัวละครที่จะหนักก็คือน้องคีเหมือนย้ายฝั่งกันเลย ค่ะ เพราะฉะนั้นคือความเฉดของพี่มี่ตอนอาร์ตกับเฉดของพี่มี่ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างรู้สึกว่าเขาสวิตช์ตัวเองได้แบบแตกต่างกันโตขึ้นความสามารถลึกขึ้นมีความละเอียดมีหลายเฉดมีลูกเล่นในการเล่นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ของบอนนี่ก็คือว่าสำหรับเรื่องนี้มันต่างมากเนอะอาจจะไม่เหมือนที่บอนนี่เคยเล่นเลยนะของบอนนี่ก็จะสปอยล์หรือว่า อุ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปตัดออก อย่าไปตัดออก พูดไปก่อน ก็เก่งขึ้นเยอะมากแล้วก็เขาก็ยังเป็นคนที่กระโจนลงไปทันที เมื่อแบบ พอถึงตัวละครปุ๊บก็แอคชั่นปุ๊บเป็นเลย ค่ะ ประมาณนั้นอันนี้คือรู้สึกว่าพัฒนาการเขาแบบมาไกลจากวันนั้นมากไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว โอเค แล้วก็เห็นพี่มี่บอกว่ามีการเวิร์กช็อป แล้วก็เวิร์กช็อปเป็นเวิร์กช็อปที่ลึกซึ้งมาก เป็นการเข้าใจตัวละครมากๆ พี่ฝนมีวิธียังไงที่ทำให้น้องๆเชื่อในตัวละครของเขาที่เขาเล่นอยู่ คือโดยปกติเขาก็พอถึงวันเวิร์กช็อปเขาก็ปล่อยตัวเองมาเป็นตัวละครอยู่แล้วค่ะ พอทีนี้ก็เป็นการหาเหมือนตีความกันก่อนแล้วอ่านบทกันก่อนเลยนะแล้วพออ่านบทกันเสร็จก็เราลองคุยกันว่าสมมติเอมมี่มองตัวละครจันเป็นยังไงบอนนี่มองตัวละครคีเป็นยังไง ค่ะ น้องฟีมองเจเป็นยังไงแล้วและแต่ละคนมองตัวละครอีกตัวหนึ่งอยู่มุมมองนั้นยังไง แล้วเราก็มาแชร์กันบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาแล้วก็ในห้องที่เราคุยกันนะคะมันจะมีการ พอเรามีคำถามอะไรกันเยอะๆหรือมุมมองต่างคนต่างไปแต่างมาเหมือนเราเมาส์ตัวละครกันและกันนะมันก็จะมีช่องว่างอยู่ที่เราจะรู้ว่าน้องๆอาจจะยังหาไม่เจอแล้วเราต้องเติม ค่ะ
พอทีนี้พอเข้าคลาส acting ปุ๊บก็เลยเราลองอิมโพไวกันสิอะไรที่มันหาไม่เจอในบทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองทำดูก็เหมือนที่เขาเล่าเลย อืมค่ะ อาจจะมีน้องคีอยู่ด้วยตลอด ซึ่งนั่งจ่องๆแล้วก็ ยังไงทำไมเขาทำหน้าแบบนั้น มีรังสีอะไรมองอยู่ตลอด แต่ก็ดี ฟ้อง ค่ะ ด้วยนะฟ้องพี่ด้วยนะบางทีอะ ยังไงฮะ ฟ้องด้วยนะพี่หวังนะเมื่อกี้นะพี่นะเขา แต่ ถ่ายรูปไว้ด้วยนะ แล้ว เก็บหลักฐานด้วย เดี๋ยวหลักฐาน เขาอยู่ไงทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาก็มีคีย์อยู่ด้วย ดีแล้วนะคะก็จะแบบพอมองภาพรวมเราเคยดูตัวอย่างกันไปทีเซอร์กันไปเนาะมันก็จะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์เป็นเรื่องราวของความตายและเผ็ดร้อนไฟลุกเลยล่ะพี่ฝนว่าคนที่ดูเรื่องนี้นอกจากเราจะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่วุ่นวายสับสนเป็นความสัมพันธ์ที่ร้อนแรงแล้วพี่ฝนว่าคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้อีก จริงๆผมว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของความรักค่ะเป็นไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะแบบว่าเป็นเสาไฟฟ้าแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ต้องเลือกใครคนหนึ่งแล้วก็คนที่เราอยากจะอยู่ไปด้วย ค่ะ ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ว่ายังไง ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น เราก็อยากจะเดินไปกับใครสักคนหนึ่ง ค่ะ แล้วลักษณะเหมือนผู้ใหญ่มาอวยพรในงานอะไรบางอย่างเลยนะคะเราเลือกแล้วว่าเขาจะเลือกเขาไปตลอดชีวิตเราก็อยู่กับเขาเราก็ต้องบอกว่าปรับตัวเข้าหาเขามีอะไรหนักเอาเบาสู้เราก็ต้องทนกันไป เพราะว่าชีวิตคู่นี่ใช้กันยากมีอะไรว่าไปนะคะ ผลอยากให้เป็นน้องฟิล์มเล่น แล้วก็ดีใจมากที่ไม่ผู้ใหญ่ก็โอเคว่าถ้าเกิดว่าฝนไปคุยกับน้องฟิล์มแล้วน้องฟิล์มเล่นเลยแล้วน้องฟิล์มมันเล่นจริงๆคำแรกที่ชวนฟิล์มมาเล่นฟิล์มบอกว่าพี่ฝนคะหนูตายไหม มีเรื่องเหรอคะ ใช่ ถามก่อนเลยเหรอ ใช่พี่งงมากบอกแล้วพี่ก็อึ้งๆมานิดนึงแล้วพี่ก็บอกว่าหมายถึงว่าหนูอยากให้ตัวละครหนูตายหรือว่าก็คืองงจริงๆ ก็หนูเห็นว่าปกติแฟนเก่าน่าจะต้องตายนะคะ อ๋อเดาไว้ก่อน มาเลย อย่างนี้เพราะว่าคือฝนร่วมงานกับฟิล์มมาก่อนเคยร่วมงานกับฟิล์มมาก่อนอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก ค่ะ ตั้งแต่จบจากโฮมสคูลไป แล้วก็คิดถึงแล้วพอกลับมาแล้วก็แบบมันเข้ามือเข้าใจกัน แล้วก็น้องฟิล์มรู้ว่าพี่ฝนอยากจะได้อะไรเป็นยังไง แล้วน้องฟิล์มก็ทำกันบ้านหนักมากเขาตั้งใจกับตัวละครตัวนี้มากเลย เรื่องนี้มันก็เลยสนุกหมายถึงมันจะมีเล่นกันอยู่ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบรรยากาศในการทำงานแม้ว่ามันจะเหนื่อยมากแต่ว่า มันจะสนุกมันจะมีความงุ้งยิ่งอะไรกันอย่างเงี้ยอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็พอเป็นตัวละครแล้วมันก็เลยแบบ มันนะเนาะหลายๆซีนคือมันมากจะเห็นหลายๆเฉดอะไรบางอย่างที่แบบนี่ส่งมาคนนี้รับมาเขาตีปิงปองกันไปมาสนุกมากค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้จะได้เห็นแล้ว น่าสงสารจริง ก็จะอ้อนกันเยอะ อย่างดีไปเห็นบอกว่ามีแกล้งกันด้วยนอกจากไปเติมกันก็มีแกล้งกันที่วันนี้ก็จะชอบแกล้งให้พี่มีเขาหึงแล้วพี่ฝนก็ชอบไปปั่นประโยคแย่อย่างนี้ ใช่ ยังไงฮะ ใช่หรอหูยวันที่มีอะไรก็ชอบไปฟ้องพี่ฝน หรอ ใช่ เหมือนพี่ฝนแบบ เป็นหม่ำมีน้องคีมั้งไม่รู้อ่ะ หรอ พี่ฝนก็จะโอ้น้องคีตลอด พี่ชอบไป ชอบอ่ะ ชอบมาก พี่ฝนชอบปั่น เดินมา เมื่อกี้เขาจูบกันนะ เอาสปอยว่ะ เวิร์กช็อปไง เลิกชอบเลยเหรอ เนาะเฮ้ยอะไรวะเอาใหม่เรียบผิด เอาใหม่ ทีค่ะความสัมพันธ์ของเราสองคนตั้งแต่เรื่องแรกถึงเรื่องนี้ได้ว่ารู้ใจแบบว่ารู้มือกันเลยไหมสำหรับเรื่องการแสดง จริงๆก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ก็ขอโฟกัสเรื่องงานก่อน โอเคเรื่องความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวอะไรให้มันปล่อยเป็นแบบว่าเรื่องธรรมชาติ ค่ะ อ้าว เอาตามความจริง มีคนไม่พอใจ เอาตามความจริงความสัมพันธ์ก็พัฒนาขึ้นเยอะค่ะ จากเรื่องที่แล้วเนาะเรื่องที่แล้วหนูว่าหนูก็มีความแบบเกรงๆไม่รู้จะเล่นกับวันนี้ยังไงแบบไม่ค่อยกล้าเล่นอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้คือแบบ ไม่ใส่ไปยังเลยอ่ะ ไม่ต่อยละ แอคชั่นปุ๊บสตาร์ทติดเลย บึ้นมาเลยอ่ะ ขึ้นมาเลยใช่รู้สึกว่าเรื่องนี้แบบหลายๆอย่างเราทำงานแข่งกับเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ย